รถแรงแซงทางโค้งมากแม่ใครเห็นก็ต้องหลบเพราะสู้ความแรงไม่ไหวฟังจากเสียงล้อก็น่าจะ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกอย่างต้องเข็นระวังมากๆเดี๋ยวล้อหลุดแล้วงานเข้ามาค่ะทุกคนอันนี้คือรถเข็นจำเป็นของมันนี่มีพาเดินเล่น5 นาที10 นาทีกิ๊บก็จะเอารถเข็นจิ๋วอันนี้ออกมาใช้พวกเราน่ะเข็นไปไหนไกลมากไม่ได้เพราะว่าหัวซอยท้ายซอยเขามีหมาเจ้าถิ่นอยู่พวกเราอยู่ได้แค่กลางซอยระหว่างทางก็จะแวะทักทายเพื่อนบ้านแต่นี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเรียกทักทายหรือพร้อมบวก เป็นไงเฟรนลี่สุดๆไปเลยและนี่ก็เป็นอีก1 วันที่แสนธรรมดาของมันนี่มีกับการนั่งรถเข็นเล่นที่หน้าบ้านของเขาดูท่าทางก็น่าจะสนุกอยู่นะดูสิยิ้มแป้นเลย